สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์นะคะรายการสัมภาษณ์ที่จะพาทุกคนนะคะไปคุยถึงหลายๆพาร์ทที่น่าสนใจของแขกรับเชิญค่ะ EP ในวันนี้นะคะเราชวนศิลปินท่านหนึ่งนะคะมาคุยถึงการเดินทางครั้งใหม่ที่สำคัญมากๆนะคะก็เป็นโอกาสดีของเขามากๆนะคะนั่นก็คือการจัดคอนเสิร์ตในระดับเอเชียนทัวร์นะคะซึ่งศิลปินท่านนี้เนี่ยก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านที่หลายๆคนรวมถึงเราเองเนี่ยก็ชื่นชอบสไตล์ชื่นชอบเพลงผลงานแล้วก็วิธีคิดในการทำงานของเขานะคะและนี่คือสัมภาษณ์of Jeff Sarter ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีด้วยกับเอเชียนทัวร์นะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆครั้งที่2ในชีวิตถูกต้องไหมเอ่ยใช่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่2แต่เป็นทัวร์ครั้งแรกที่ใหญ่มากๆครับผมตื่นเต้นไหมคะรีแคปกันก่อนตื่นเต้นมากคือฝันถึงโมเมนต์นี้มาตลอดว่าเราจะทำเวิลด์ทัวร์แล้วเอเชียทัวร์มันคือสเต็ปหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะไปทำงานอะไรไม่ว่าเราจะไปรายการสมมติไปรายการจีนหรือว่าไปรายการที่ไหนก็ตาม all road leads back to here คือแบบทุกถนนนะมันคือมาเพื่อสิ่งนี้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีความตื่นเต้นแล้วความแบบเฮ้ยมันขยับเข้าสู่ความเป็นจริงแล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่ก่อนไปคุยถึงรายละเอียดอยากให้เจฟช่วยชวนเจฟอธิบายถึงโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานิดนึงเพราะว่าเราเห็นเนาะแบบว่าชาย2คนนั่งอยู่บนขบวนรถไฟหรือเปล่าหรือว่าใช่ไหมคะแล้วก็มีคนนึงก็เป็นเจฟที่เวอร์ชั่นแบบว่าดุหน่อยอีกตัวละครนึงก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์นึง2บุคลิกนี้มันคืออะไรยังไงคะคือจริงๆผมเขียนทีซิ่งแบบกึ่งเฉลยในเรื่องเล็กน้อยออกมาแล้วเพราะว่าจริงๆในเทรลเลอร์ทุกคนอาจจะบอกว่าอ๋อมันเป็นแค่รวมอีสเตอร์เอ็กของทุกเพลงที่ทำมานี่หว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆมันเป็นเรื่องราวที่จะใหญ่กว่าในเทรลเลอร์มากแล้วเราจะได้เห็นซันชัยซึ่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เราได้เห็นไปแล้วในดื่มๆค่ะเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นปีศาจเป็น identity หนึ่งที่แบบ unidentified ว่ามันคืออะไรซึ่งคนอีกคนหนึ่งบนโปสเตอร์ก็ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่เจฟซาร์เตอร์เป็นนักเขียนคนหนึ่งครับผมที่จะนั่งรถไฟขบวนนี้ไปที่ใดที่หนึ่งแต่บังเอิญว่าระหว่างที่นั่งไปเขาก็ไปเจอกับนั่นแหละสิ่งที่เขาเห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์มันทำให้เขา attract เขาเข้าไปแล้วเขาก็ตามไปเรื่อยๆจนได้มานั่งแล้วระหว่างที่เขานั่งกันแต่มันไม่มีในเทรลเลอร์การสนทนาระหว่าง2คนเนี่ยมันจะนำพาไปสู่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีสิ่งนี้อยู่อะไรเหมือนกับปลายทางของรถไฟเนี่ยที่มันมุ่งหน้าไปสู่ความที่ unknown อะไรเงี้ยก็คือคาแรคเตอร์นักเขียนกับก็คือไม่ใช่เจฟไม่ใช่ผมไม่ใช่แน่นอนแล้วถ้ามันถึงต้องเป็นนักเขียนความฝันหนึ่งที่ผมอยากทำคือผมอยากมีหนังสือเป็นของตัวเองแล้วผมเคยเขียนบล็อกเคยเขียนอะไรเงี้ยมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมก็เข้าไปอ่านนะแต่มาเธอผมเข้าไปอ่านคู่แข่งนี่นะคู่แข่งนี่นะผมเขียนเกี่ยวกับแบบอินสปิเรชันเกี่ยวกับกึ่งฮิสตอรีอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีอีกพาร์ทนึงที่ผมอยากจะเป็นแบบนักเขียนด้วยก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าสนใจแล้วมันกว้างนักเขียนมันกว้างมันสามารถเขียนถึงอะไรก็ได้มันพูดถึงการจินตนาการที่มันไร้รูปแบบจริงอะไรเงี้ยนักเขียนคือแบบเขียนถึงอะไรก็ได้โดยที่บางทีเราเป็นนักวาดภาพใช่ไหมครับบางทีวาดถึงอะไรก็ได้แต่มันยากมากมันยากมากแต่นักเขียนบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากเขียนเนี่ยหรือคนทั่วไปก็ได้รู้สึกว่าอยากเขียนแล้วบางอย่างเพื่อ release ตัวเองออกมาผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็มันสามารถพูดถึงอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ปิดตายตัวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บที่เหลือเอาไว้ในวันหนึ่งที่มันจะถูกเปิดเผยออกมาแต่สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันก็เหมือนกันเป็นนักเขียนเหมือนกันใช่จะเป็นนักเขียนในรูปแบบที่เป็นรูปแบบเพลงผมนิยามตัวเองว่าเป็นคนที่แบบนักเล่าเรื่องมากกว่าไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานเพลงงานเขียนงานอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการเล่าเรื่องแต่ในฟอร์มที่มันต่างกันอะไรเงี้ยถ้าเราย้อนดูในตอนโปรโมทอะค่ะในคำอธิบาย description ที่มันออกมาพร้อมกับโปสเตอร์เนี้ยมันจะเขียนว่านักเขียนกับงานที่ล้มเหลวแล้วก็ชายแปลกหน้าที่มีใบหน้าเหมือนกับเขาอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงต้องเป็นนักเขียนที่ล้มเหลวในเมื่อเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราล้มเหลวคือผมอยากให้มันเป็นตัวแทนของคนที่ทำงานอะไรบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นงานครีเอทีฟก็ได้งานทั่วไปอะไรเงี้ยที่มันล้มเหลว
แต่ว่าในความล้มเหลวนั้นอะที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะหนีมันไปให้ไกลอะไรเงี้ย ในการสนทนากับคนคนนี้ชายแปลกหน้าที่หน้าเหมือนตัวเองมันอาจจะทำให้เขาได้เห็นในแง่มุมที่มันต่างไปจากที่เขาคิดว่าเขาล้มเหลวก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เห็นอะไรแตกต่างในงานของเขาเพราะว่านักเขียนจะฝากส่วนหนึ่งของชีวิตเอาไว้ในงานเขียนเสมอของผมก็เป็นเหมือนกันงานเพลงต่างๆฝากเสี้ยวหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการนั่งทบทวนงานเขียนของตัวเองมันก็จะเห็นชีวิตของตัวเองอยู่ในนั้นเช่นกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็นี่พี่เริ่มทำให้ผมสปอยเยอะ โอเคนั่นแหละคืออย่างที่บอกว่าคนฟังอาจจะฟังถึงตอนนี้เฮ้ยนี่คอนเซปต์คอนเสิร์ตจริงๆอันนี้คือคอนเซปต์ not just concept มันคืออัลบั้มด้วยมันคือคอนเซปต์อัลบั้มด้วยมันรวมกันหมดในทุกเพลงคอนเซปต์งานเพลงผมดีกว่าโอเคเรื่องราวมันถูกเจฟตั้งใจแล้วก็ปล่อยออกมาให้เราเห็นเนาะทีนี้ถามถึงหมุดหมายในการเดินทางครั้งนี้ดีกว่า6เมืองใหญ่มีการเตรียมความพร้อมเตรียมโชว์หรือว่ามีการคิดอะไรที่เหมือนหรือต่างกันสำหรับการแสดงทั้ง6เมืองไหมคะครับผมคือความต่างระหว่างครั้งที่แล้วกับครั้งนี้มันก็อย่างครั้งที่แล้วมันคือ Live on Saturn เนาะแต่ครั้งนี้มันคือ Saturn อย่างที่เห็นในตั๋วคือ Saturn to Unknown ก็คือความที่แบบไม่รู้จริงมันเหมือนเปรียบเสมือนการสนทนาของ2คนนี้ด้วยเปรียบเสมือนจุดหมายที่แบบอยู่ดีๆมาอยู่ในอวกาศเฉยเลยอะไรเงี้ยตอนแรกอาจจะอยู่แบบว่าบุรีรัมย์อยู่ตอนนั้นแล้วอยู่ดีๆมาอยู่ในอวกาศอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่รู้เลยว่ามันจะไปทางไหนเลยอะไรเงี้ยทั้งใน6เมืองเนี้ยมันก็ปกติผมเวลาเปอร์ฟอร์มแต่ละเมืองตั้งแต่ Live on Saturn แล้วมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันจะมีบางส่วนเล็กๆที่มันต่างออกไปเพื่อที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ดีให้กับแฟนๆที่อยู่ในแต่ละเมืองอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเก็บเซอร์ไพรส์เนี้ยไว้ตอนที่เราไปเจอกันเราอาจจะได้รู้ว่ามันคืออะไรก็คือบอกไม่ได้ใช่ ก็คือบอกไม่ได้พยายามแล้วนะคะทุกคนพยายามแล้วไม่เป็นไรก็ซื้อบัตรไปดูซื้อตั๋วกันไปดูใช่ถ้าอยากรู้อะไรก็ต้องซื้อไปดูโอเคถ้าพูดถึง energy ของการเล่นคอนเสิร์ตสำหรับเจฟดีกว่าค่ะการที่เราได้ขึ้นเวที on stage อะไรเงี้ยมันทำให้เราได้เจอ energy อะไรใหม่ๆในตัวเองอะไรบ้างหรือเปล่าผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเจอจริงๆอะจากตอนแรกที่เราขึ้นอะเราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากลงแล้วเร็วๆแบบทุกครั้งที่เรามาขึ้นคอนเสิร์ตเราจะรู้สึกว่ามันแบบยากอะสำหรับเราที่จะไปยืนตรงนั้นผมเป็นคนไม่ได้คน expressive กันนะหมายถึงว่าไม่ค่อยแบบชอบออกไปอยู่หน้าแบบบนเวทีหรือพรีเซนต์ผมก็สั่นแล้วอะพรีเซนต์งานอะในห้องอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่ค่อยชอบพูดต่อหน้าคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ต่างมากแต่พอเราขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราได้ discover บางอย่างอะไรเงี้ยว่าบนเวทีอะมันคือที่ของเราเลยอะมันคือที่เราได้ express ความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างโดยที่ทุกคนเรามองเรามาทางคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ทุกคนคือลิงก์กับเราหมดทุกคนคือลิงก์ความรู้สึกกับเราหมดเพราะฉะนั้นทุกคนที่เราเพอร์ฟอร์มอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันไม่ได้แมทเทอร์สำหรับตัวเราคนเดียวมันแมทเทอร์สำหรับคนที่ดูอยู่ด้วย energy มันเป็นผมว่ามันเป็นที่นึงที่ energy มากมายของคนกลายเป็นก้อนเดียวกันแล้วแบบแชร์ความรู้สึกคล้ายๆกันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ารู้สึกว่า enjoy มันคือเสน่ห์ของชีวิตบางทีมันก็ผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยผมก็ผิดพลาดได้ผิดพลาดมาแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแต่นี่มันคือการเล่นสดไงแต่มันจะต่างกัน performance ที่เป็นโชว์นั้นต้อง strict มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่ไปจีนมานั้นเลยความรู้สึก tension ความเครียดตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่โชว์แต่ live concert อ่ะมันอาจจะมีความผิดพลาดได้เล็กน้อยอะไรเงี้ยตามมันอาจจะเป็นเสน่ห์ของการโชว์ด้วยเสน่ห์ของชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าการ live performance ตอนเนี้ยสำหรับผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การทำเปอร์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดแต่คือการ enjoy ในโมเมนต์นั้นให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันกับแฟนคลับเนาะหลายๆคนที่แบบว่าชอบไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไปคอนเสิร์ตเหนื่อยนะแต่ว่ากลับมาแล้วมันแบบมันชาร์จไฟเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็พอคอนเสิร์ตจบเราก็จะซึมไป 2-3 วันว่ามันหมดแล้วหรอพูดเหมือนกันเหมือน post concert depression ใช่ศิลปินเองเป็นไหมคะก็จริงๆเป็นนะตอนที่ผมอยู่จีนอ่ะผมรู้สึกว่าผม
มีความรู้สึกนึงที่แบบอยากกลับมาเล่นไลฟ์โชว์แล้วอะอะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่กับมันซ้อมมาเป็นกี่เดือนผมว่า เนาะ performance ที่มัน strict มากๆในแต่ละ element อะแบบห้ามผิดตรงนี้เลยแบบต้องร้องอย่างนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็สนุกในโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ยใน enjoy แต่บางลึกๆเราก็รู้สึกคิดถึงการที่เล่นสดที่มีคนดูช่วยกันร้องหรืออะไรเงี้ยตลอดเวลาเหมือนกันผมก็รู้สึกนะเวลาที่แบบไม่ได้เล่นสดนานๆก็แบบคิดถึงโมเมนต์นั้นอะไรคิดถึงแบบการได้จอยไปกับคนอะไรเงี้ยผมเป็นคนนึงที่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเวทีใหญ่เวทีเล็กคนน้อยคนมากอะสิ่งที่ได้กลับไปสำหรับทุกคนอะคือต้อง 100% เสมอแบบนั้นนะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าก็ไปทำอาชีพอื่นเถอะ รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเรากักไว้ในเวทีใดเวทีหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้จำเป็นต้องขนาดนั้นว่ะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่ได้บกพร่องมากๆชวนเจฟคุยถึงสิ่งที่ยังไม่รู้ความไม่รู้ในตัวเองสิ่งที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบทั้งหมด8อย่างตามชื่อคอนเสิร์ตเอเชียทัวร์นะคะ Space Shuttle Number 8เนาะก็เขาเริ่มอันแรกนะคะอันโนนนะคะ Number 1นะคะการร้องเพลงแล้วก็การทำเพลงมีความไม่รู้หรือว่ามีความอะไรที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนี้บ้างสิ่งหนึ่งเลยคือผมไม่รู้ว่าเนื้อร้องมาจากไหน บางทีผมไม่รู้ว่าเนื้อร้องมันมาได้ยังไงแบบบางทีอย่างเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงอะไรเงี้ยบางทีเราให้อิโมชันนอลนำไปแล้วอยู่ดีๆเนื้อร้องมันก็ออกมาเองแล้วผมก็เอานั้นเลยที่มันออกมาเองในตอนร้องเดโมกับดนตรีครั้งแรกๆแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั่วเนี้ยมันออกมาได้ยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเป็นไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วบางครั้งอ่ะอย่างเพื่อนดื่มๆอย่างเงี้ยมาได้ยังไงตอนที่แบบร้องเล่นๆเฉยๆร้องเล่นๆอัดเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมาพร้อมคอร์ดมาพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยทุกๆครั้งที่มันมีเมจิกโมเมนต์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาผมจะสงสัยเสมอว่าอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือพาร์ทนักร้องเนาะแล้วการโปรดิวซ์อะค่ะการทำเพลงการเขียนเพลงเองมีความไม่รู้อะไรเกิดขึ้นไหมความไม่รู้เลยก็คือไม่รู้ว่าไอเดียมันจะมาตอนไหนเนี่ยอย่างตอนนี้เมื่อกี้ผมนั่งรถมาผมได้เพลงหนึ่งละ บางทีเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีสิ่งให้จดอยู่ข้างๆผมใช้มือถือแล้วจดแล้วก็แบบเราไม่รู้เลยว่าซาวมันจะมาแบบไหนอะไรเงี้ยจนกว่าเราจะมันขึ้นมาก่อนแล้วต่อจากนั้นมันจะค่อยๆมาของมันเองโอเครวมๆเนาะไปที่ข้อต่อไปค่ะอันนนข้อ2เนาะการมีอัลบั้มแรกที่ใช้เวลากว่า10 ปีครับผมมีความไม่รู้อะไรเกิดขึ้นบ้างโอ้ไม่รู้เลยอ่ะไม่เคยปล่อยอัลบั้มมาก่อนไงไม่รู้ว่าปล่อยยังไงปล่อยแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยปล่อยแล้วมันจะมีอะไรหรออะไรเงี้ยรู้แค่ว่าสำหรับผมมันคือยิ่งใหญ่มากในชีวิตอะไรเงี้ยมันคืออัลบั้มที่เป็นอัลบั้มของเราด้วยอะไรเงี้ยอัลบั้มแรกของเราด้วยแล้วไม่รู้เลยว่าคนจะ react ยังไงกับมันด้วยไม่รู้เลยความรู้สึกตอนที่ปล่อยไปแล้วจะรู้สึกยังไงไม่รู้เลยไม่มีไอเดียก็แถมยังไม่รู้ด้วยพอปล่อยออกไปแล้วสิ่งที่เราแบบรอทำมันมา10 ปีอะแล้วถ้าแบบมันถึงแล้วอะมันจะรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อีกทุกวันนี้ก็ยังเบลอๆอยู่กับความรู้สึกวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆมัน react ไม่ถูกว่ามันจะต้องยังไงผม react ไม่ถูกจริง10 ปีนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่นานไหมคะสำหรับเจฟผมรู้สึกว่า10 ปีสำหรับผมเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการที่ต้นไม้ต้นนี้มันจะเติบโตเพราะว่ามันเหมาะในเชิง attitude มันเหมาะในเชิง produce music มันเหมาะในเชิงสกิลการร้องมันเหมาะใน stage appearance อะไรทุกอย่างมันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อจุดเนี้ยในเวลาที่นานขนาดเนี้ยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะยังไม่มีความสามารถในการดีไซน์กราฟิกต่างๆที่ตอนนี้ทำอยู่อะไรเงี้ยไม่มีเรื่องความเวลาเราดูหนังเยอะๆเราก็จะได้ไอเดียของการที่แบบคิดวิชวลเราจะดูหนังไม่มากพอเราจะอ่านหนังสือยังไม่เยอะพออาจจะเขียนเพลงดีๆอาจจะไม่ได้เหมือนทุกวันนี้อะไรเงี้ยผมว่ารู้สึกว่า10 ปีสำหรับผมมัน make sense มากๆแล้วก็อยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดละโอเคอันโนนข้อต่อไปค่ะหัวข้อคือการเป็นนักแสดงมีความไม่รู้อะไรเกิดขึ้นบ้างผมว่าความเป็นนักแสดงนั่นแหละที่เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบเพียวๆเลยเพราะว่านั่นไม่ใช่ผมไง1
เราต้องทิ้งตัวเองไว้นอกเซตละหนึ่งแล้วพอเข้าไปปุ๊บอะอย่าตีความที่แบบอย่าไปตีความกับมันเยอะแค่รู้ว่าอิโมชันตรงนี้ประมาณไหนแล้วไปหาเอาจากหน้าเซตอะไรเงี้ยไปหาเอาโดยที่เราไม่รู้เลยว่าแล้วเข้าไปเราจะไปเจออิโมชันแบบไหนแล้วต้องรีแอคแบบไหนเพราะถ้าเราฟิกซ์ไปเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นว่าเป็นแพทเทิร์นถ้าต่อให้เขาพูดอะไรมาเราก็จะตอบเป็นแพทเทิร์นอะไรเงี้ยแล้วการที่เราไม่รู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไม่รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงมันลิงก์มาสู่การเป็นนักร้องได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างการเป็นนักแสดงบางทีเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ชีวิตจริงเราไม่ได้เจอเช่นอกหักสุดๆหรือว่าฆ่าคนหรือว่าความดาร์กอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งอิโมชันนัลเหล่านั้นอะมันเอามาทำเป็นเพลงได้ไงเป็นเพลงดื่มๆหรืออะไรเงี้ยมันอยู่ในตรงนั้นได้อะไรเงี้ยซึ่งชีวิตจริงเราไม่เจอจะเจอก็เฉพาะตอนที่เราเป็นนักแสดงเท่านั้นอะไรเงี้ยมีคำถามไหนที่เคยตั้งไว้แรกๆตอนที่เราเริ่มแสดงแล้วพอวันนี้เรามีคำตอบให้มันไหมคะผมมีคำถามมากว่าแบบคนคนนึงจะเชื่อได้ยังไงว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นี้จริงๆในเมื่อนี่มันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาคำตอบเนี้ยมันผมจำได้ว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมเล่นละครเวทีเรื่อง closer ที่อยู่กับตัวละครมาประมาณ6 เดือนหรืออะไรสักอย่างรู้ทุกบทรู้ทุกคำที่จะพูดจำได้ทุกอย่างแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจำได้ขนาดนั้นเป็นเล่มขนาดนั้น และเป็นบทแบบบทพูดไม่มีร้องเพลงอะไรทั้งนั้นจำได้ว่านั่งเป็นอินเทอร์วิวประมาณนี้คุยกับครูคุณหนิงก็ถามให้ผมเป็นตัวละครแล้วถามผมว่าเราแบบรู้สึกยังไงในโมเมนต์เนี้ยแล้วจำได้ผมพูดถึงแม่ตัวละครแต่ผมร้องไห้แบบร้องเลยร้องแบบแล้วผมก็ตอนนั้นเหมือนเล่นไม่ได้ด้วยผมเล่นไม่ได้เหมือนเป็นอะไรไม่รู้เหมือนฟิกซ์ตัวเองอะไรบางอย่างแล้วพอโมเมนต์นั้นอะตอนที่เราแบบพูดแล้วร้องไห้ออกมาแล้วแบบรีลีสออกมาครูก็บอกว่าแบบเนี่ยทำไมเล่นไม่ได้ล่ะก็เราก็เป็นแดนได้ดีที่สุดแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบenlighten ว่าจริงๆแค่เราอย่าไปคิดอะไรเยอะแค่เชื่อพอขยับไปที่ข้อต่อไปนะคะอันโนนข้อที่4ความผิดหวังมีอะไรที่เรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจหรืออยากเข้าใจกับความรู้สึกผิดหวังไหมคะน่าเป็นพูดถึงน่าเป็นช่วงแบบวัยที่เด็กๆมากกว่าอะไรเงี้ยมันช่วงนี้ปลง มันมีคำหนึ่งที่น่าจะเป็นพ่อเพื่อนผมพูดเขาบอกว่าถ้าไม่คาดหวังทุกอย่างคือกำไรตอนนั้นไม่เคยเข้าใจถ้าไม่คาดหวังทุกอย่างคือกำไรแล้วก็คุณพ่อผมเองพูดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอแค่ต้องหาว่ามันดีไงแล้วน่าจะเป็นช่วง23-24ผมคาดหวังการอะไรบางอย่างมากๆการเป็นนักร้องอะไรเงี้ยแต่มันเฟลหมดเลยธุรกิจก็เฟลเรื่องงานเพลงก็เฟลจากคนที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ทุกอย่างเลยมันกลายเป็นว่าแบบหรือไม่ใช่วะหรือเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นวะเราเฟลทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็เลยจะหยุดทุกอย่างไปละหยุดการร้องเพลงทุกอย่างกลายเป็นว่าจุดหนึ่งที่เรากลับมาทำช่วงนั้นเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแล้วขายของทุกอย่างออกในบ้านให้หมดเพื่อที่จะสร้างสตูขึ้นมาแล้วก็ทำไปโดยที่มันไม่คาดหวังอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆมันก็มาถึงจุดนี้โดยที่งงๆเหมือนกันมันก็เลยแบบพูดถึงความคาดหวังสิ่งที่อันโนสำหรับมันเลยก็คือเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราหยุดสิ่งที่เรามีแพชชั่นไปเลยตลอดชีวิตก็ได้ถ้าโมเมนต์นั้นผมไม่หยุดความแบบผิดหวังซะอะไรเงี้ยแต่เราผ่านมาด้วยตัวเองใช่ไหมหมายถึงว่าตอนช่วงเวลาแย่ๆเหล่านั้นผมเชื่อทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยมันเหมือนเวลาที่เราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรือว่าเราผิดหวังหรือเรารู้สึกอะไรบางอย่างตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ามันมีพัซเซิลอะไรบางอย่างที่มันเลื่อนแล้วมันลงล็อกเราหามันให้เจอแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายผมจะเชื่อแบบนั้นเสมอแล้วเพราะทุกครั้งมันผ่านมาอย่างนั้นหมดเวลาเจฟรู้สึกแย่หรือรู้สึกเฟลเนี่ยเป็นคนที่เรียกตัวเองกลับมาได้เร็วแค่ไหนบางทีก็มีแบบ 2-3 วันอะไรเงี้ยก็มีแค่ต้องหาวิธีดีลกับมันเลยแต่วันแรกบางทีเราจะไม่ฝืนตัวเองให้ดีขึ้นเลยเพราะเรารู้เลยว่ามันไม่มีทางจะดีได้ภายในวันเดียวต้องนอนเยอะๆมันจะมีคำที่ผมเขียนในเพลงดึมๆท่อนแรก laying down on the floor ก็คือเวลาผมรู้สึกแย่มากผมจะนอนลงบนพื้นอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีเตียงไม่มีผ้าไม่อะไรเป็นพื้นเลยเพื่อที่อยากจะแบบ
รู้สึก grounded รู้สึกติดกับพื้นมากที่สุดเพื่อที่จะแบบเอา energy ความแย่ลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นtherapy ไปที่อันโนนข้อต่อไปนะคะ ครอบครัวยังมีสิ่งที่ไม่รู้หรือความไม่เข้าใจอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าผมว่าไม่สำหรับครอบครัวไม่มีแต่ว่าเราแค่สิ่งที่อันโนที่รู้สึกที่สุดอ่ะคือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีพวกเขาเราจะอยู่ยังไงอันนั้นคืออันโนที่แบบหนักหนามากคือแบบเคยคิดเรื่องนี้แล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกช่วงเวลามันแบบมันผ่านไปเร็วมันแบบวันหนึ่ง2 ปีที่แล้วผมอยู่ตรงที่หนึ่งอยู่ดีมาอยู่ตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าวันใดวันหนึ่งมันอาจจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้ความที่แบบลงมาในบ้านลงมาจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วเจอทุกคนแบบทำนู่นทำนี่แม่ดูซีรีส์บางทีแม่เล่นฮิตอย่างเงี้ยเล่นโยคะอะไรเงี้ยน้องก็แบบเพิ่งตื่นมาตอนบ่าย 3หรืออะไรแม่บ้านตะโกนด่าผมอะไรเงี้ยก็อะไรเงี้ยมันจะหายไปเมื่อไหร่มันเราไม่รู้ไงแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยความรู้สึกตอนนั้นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าเราจะเข้มแข็งพอหรือเปล่าแล้วความไม่รู้ในบทบาทของการเป็นลูกชายมีเรื่องอะไรที่อยากทำให้ดีขึ้นหรือว่ามีสิ่งไหนที่สิ่งนี้เราก็ทำได้ดีแล้วนะอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นแบบช่วงเวลาที่อยู่กับคุณแม่มากกว่าคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยที่แบบคือผมเคยจำได้ว่าเห็นนะผมจะไม่ค่อยได้คุยกับคุณพ่อจะแบบทำงานบ่อยนั่งอยู่เบาะหลังแล้วก็หันไปเห็นพ่อแบบเป็นงอกแล้วเป็นงอกไล่เรียงมันตรงนี้โอ้ยพ่อเริ่มแบบมีอายุแล้วอะไรเงี้ยพ่อด่าจัง แต่ตอนนี้เขายอมดำแล้วแต่ไม่เป็นไรก็เริ่มมีอายุแล้วก็รู้สึกว่าเราคุยกับพ่อเยอะพอหรือยังในชีวิตเนี้ยเรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้คุยกับเขาอีกไหมอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อผมเป็นอาร์ติสต์เหมือนกันชอบแบบโบยบิน ก็จะแบบบินไปเรื่อยส่วนคุณแม่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าอยากใช้ชีวิตใช้เวลากับเขามากขึ้นอย่างเงี้ยสิ่งที่ไม่รู้เลยว่าคือไม่รู้ว่าชาติเนี้ยจะตอบแทนพวกเขาหมดไหมสิ่งที่ซูเปอร์มัมคนหนึ่งทำให้อะไรเงี้ยมันแบบเรามองกลับไปแบบโหแบบเยอะมากอะไรเงี้ยที่เขาทำอะไรเงี้ยขยับไปอันโนนข้อต่อไปเมื่อกี้เป็นครอบครัวละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวเหมือนกันก็คือแฟนคลับครับผมมีความไม่รู้อะไรที่เกิดขึ้นบ้างผมว่าสิ่งที่ผมไม่รู้เลยคือผมอาจจะไม่รู้จักทุกคนอย่างแรกแต่มันไม่น่าเชื่อที่ว่าคนที่มันไม่รู้จักกันเลยจะแบบเราจะรักกันได้ผมจะไม่รู้จักเขาเลยแต่ผมรู้แน่ๆว่าผมรักเขาแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ไม่รู้เลยคือผมจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะมาเจอเราในทุกๆครั้งเพราะว่าต่อให้เราจะเห็นว่าเขาแชร์ในพี่โหกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้หนูต้องซื้อบัตรตรงเนี้ยแล้วแบบล้มด้วยแล้วก็วิ่งมาแล้วก็กิ้งมาเลยลงมาจากเนินแล้วหนูก็ยังวิ่งต่อไปเพื่อจะมาถึงหน้าเวทีเราไม่เคยรู้เลยว่าความเจ็บปวดนั้นมันจะเป็นยังไงความเหนื่อยตรงนั้นมันเป็นยังไงเราแค่รับรู้ผ่านตัวอักษรแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโหแล้วเราจะให้เขากลับไปได้ยังไงมันคุ้มกับแบบที่เขาทำอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีเวลาได้เจอกันรู้สึกดีมากๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบอบอุ่นมากๆคือจะมีความสุขทุกครั้งที่แบบได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยได้ทำไฮทัชแบบนั้นจำได้ว่าไม่มีเลยไม่เคยแบบสัมผัสกับแฟนคลับในหลายเมืองอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มีนะครับ อย่าลืมมาจับมือกันนะฮะ การที่เราตื่นมาวันหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมมีคนรักเราเยอะมากขนาดนี้ถ้าย้อนไปแบบเจฟตอน10 ปีเจฟก็คงไม่รู้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้วันนี้ถูกต้องไหมคะอยากรู้ว่าความรู้สึกที่เราตื่นมาแล้วเรารู้ว่ามันมีคนที่รักเราแบบมากๆไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเนี่ยมันรู้สึกยังไงคำถามนี้ ตอบยากเดี๋ยวร้องไห้ เอาอีกแล้ว เราจะไม่ร้องไห้ในวันนี้เพราะว่าเราจะไม่ถูกกลายเป็นมีมจ้างน้ำตาอีกแล้วโอเคไม่ร้องจริงผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่หาไม่ได้ที่ไหน
มันเป็นความรักที่มันเพียวมากๆผมทำตัวไม่ถูกกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะความรักที่แบบในมุมที่เราแย่ที่สุดอะที่แบบโหเราไม่ชอบตัวเองเลยเงี้ยเขารักเราในทุกมุมอะไรเงี้ยเขาเอนจอยกับเราในทุกๆมุมอะไรเงี้ยทั้งที่เราให้เขาคืนพอหรือยังวะอะไรเงี้ยเราให้เขากลับไปเท่าที่เขาให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยไม่รู้เลยว่ามันพอหรือเปล่ากับสิ่งที่เราให้ไปอะไรเงี้ยแล้วการที่ตื่นมาทุกๆวันอ่ะผมรู้อย่างเดียวเลยว่างานที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะแต่ละอันมันต้องไปช่วยเขารู้สึกดีขึ้นต่อให้เราจะไม่ได้ไปเจอเขาไม่ได้พูดขอบคุณเขาแบบทีละคนอ่ะแต่อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เราขอบคุณเขาได้งานที่ดีคอนเสิร์ตที่มันเล่นเกินร้อยอ่ะอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นผมจะพยายามมากให้งานมันออกมาดีให้คอนเสิร์ตมันออกมาดีเราโอเคไหมคะกับการที่โอเคตอนนี้ทุกคนรักเราอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันเปลี่ยนไปหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ได้อินกับเราเหมือนเดิมอันนี้อยากรู้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอันนี้สิ่งที่ผมอยากพูดมากๆเลยคือไม่สำคัญเลยถ้าวันหนึ่งจะไม่ได้ชอบผมหรือใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีความสุขต้องมีความสุขให้มากๆคือคุณจะชอบผมหรือชอบใครหลายๆคนพร้อมกันหรือจะไม่ชอบผมเลยหรือจะไปวันหนึ่งไม่รู้สึกว่าไม่ชอบแล้วไปหาแหล่งความสุขอื่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆต้องรู้ว่าตัวเองมีความสุขจากอะไรแล้วมีความสุขยังไงอย่าฝืนตัวเองถ้าแบบว่าทำสิ่งนี้อะไรแล้วไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องชอบอยู่ด้วยอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้นมีความสุขเสมอให้รู้ไว้ว่าผมยินดีกับทุกความสุขที่คุณมีอะไรเงี้ยตอนนี้แฟนคลับทางบ้านก็น่าจะน้ำตาไหล ไม่เพราะว่ามันเป็นคำถามที่เราก็อยากรู้ว่าอยากฟังศิลปินตอบมากกว่าว่าวันนึงถ้าแบบเฮ้ยฉันไม่ได้อินกับคุณแล้วคุณจะโอเคไหมหรือคุณจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยผมว่าอย่าลังเลที่จะมีความสุขไม่ว่ากับใครก็ตามไม่ใช่เรื่องผมอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของแฟนคลับกับศิลปินอย่างเดียวเรื่องคนรอบตัวด้วยอย่าลังเลที่จะมองหาความสุขในวันที่เราแบบต้องถูกฟอร์สให้เราทำอะไรบางอย่างนานๆอะไรเงี้ยอย่าถูกจำกัดด้วยกฎอะไรบางอย่างที่เราต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าลังเลถ้าวันหนึ่งในวันที่ดาวเสาร์มันไม่มีวงแหวนแล้วอะค่ะดาวเสาร์ยังคงเป็นดาวเสาร์ไหมสำหรับเจฟผมว่ามันยังคงเป็นดาวเสาร์อยู่มันแค่เราอาจจะมองไม่เห็นมันเฉยวงแหวนมันแค่อยู่ในใจเราเสมอมันไม่ได้หายไปไหนเลยอะไรเงี้ยผมว่าวงแหวนสำหรับผมมันคือไม่ใช่จำนวนผู้คนไม่ใช่จำนวนของอะไรแล้วแต่อะไรเงี้ยมันคือความทรงจำที่มันค่อยๆสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตามเลยสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่คือความทรงจำเสมอภาพดาวเสาร์ที่มีวงแหวนหรือไม่มีวงแหวนเนี่ยไม่สำคัญเลยแต่มันจะมีภาพวงแหวนหนึ่งที่มันอยู่ในใจผมเสมอแล้วผมจะบัตเตอร์ฟลายฮักเสมออะไรเงี้ยมันคือความทรงจำโอเคอันนอนข้อที่7นะคะดราม่าจังโอเคดราม่าไปกว่านั้นนั่นคือหัวข้อของเรื่องการไม่ยอมแพ้แล้วก็ความฝันของเจฟมีความไม่รู้อะไรเกิดขึ้นบ้างตลอดระยะทางที่เราแบบทำงานมาหรือว่าหาความฝันมาจริงๆผมไม่รู้เลยอะเอาพูดตามตรงไม่รู้เลยว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงไม่เคยรู้เลยว่าอนาคตเราจะทำอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยมันมีความไม่รู้อยู่ในเส้นทางผมตั้งแต่เด็กเลยอะไรเงี้ยคือผมตอนเรียนผมยังไม่รู้เลยผมจะเรียนเข้าศิลป์อะไรตอนแรกจะเข้าศิลป์ดนตรีแต่ว่าพอดีผมไม่ชอบตีนิ้งหน่องตอนเรียนม.ต้นอ่ะแบบครูที่สอนดนตรีเขาเป็นครูคุมสอนตอนม.ปลายตอนศิลป์ดนตรีเขาก็เลยอาจจะมีผลให้ผมไม่ผ่านแล้วผมอาจจะเล่นไม่ถึงฝีมือด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีความไม่รู้เลยตลอดเส้นทางการทำงานอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะ success ในสักวันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผมชอบคำหนึ่งที่ผมชอบมากคือคุณจะฝันใหญ่แค่ไหนถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าฝันนั้นยังไงก็เป็นจริงแน่ๆคุณจะฝันใหญ่ได้แค่ไหนถ้าคุณรู้ว่าคุณจะรู้แน่นอนว่าฝันนั้นอะไม่มีทางไม่เป็นจริงแน่นอน How big would you dream if you think that it would be success อะไรเงี้ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าฝันไปก่อนเว้ย ฝันไปก่อนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแล้วก็ทำไปก่อนโดยที่อย่างที่บอกคือไม่คาดหวังทำไปทีละอย่างอะไรเงี้ยอะไรที่เข้ามาก็ทำไปก่อนเดี๋ยวมันจะพาเราไปที่สักที่นึงอ่ะแต่แน่นอนมันไม่ใช่ที่เดิมแล้วเรื่องของการไม่ยอมแพ้มันยากเนาะกับสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าเราทำอยู่คืออะไรวะมันถามว่ามันยากไหมมันยากนะถ้าเรารู้สึกว่าเราสู้อะไรบางอย่างอยู่แต่ถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเราสู้อะไรบางอย่างอยู่มันจะไม่มีการยอมแพ้งงไหมครับไม่งงถ้าเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้เพราะเราชอบเราสนุกมี passion เราไม่ได้สู้กับอะไรบางอย่างเราไม่ได้สู้กับชะตากรรมเราไม่ได้สู้กับความโหดร้ายในชีวิตอันนั้นอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยในการทำตามความฝันเราทำไปทีละเรื่องเราไม่ต้องสู้กับใครสิ่งเดียวที่เราต้องแข่งคือแข่งกับตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกวันนี้ผมก็รู้สึกแบบนั้นเราต้องแข่งกับตัวเองอะไรเงี้ยเหนื่อยก็พักไหวก็เอาต่อหน่อยแสดงว่าที่ผ่านมาคือสิ่งที่ศัตรูที่เจฟสู้ด้วยตรงหน้าก็คือตัวเองเสมออะไรเงี้ยผมจำได้เลยว่าเพลงแรกที่ผมจะทำเพลงยังไงให้มันแบบมีคนรู้จักเยอะกว่าเพลงไม่กล้าบอกชัดเพราะทุกคนแบบรู้สึกว่าอ๋อเจฟไม่กล้าบอกชัดไงเนี่ยเพลงนั้นน่ะผมชอบมากเลยตั้งแต่แบบ10 ปีที่แล้วอะอะไรเงี้ยบางทีผมรู้สึกว่าเราจะต้องมีเพลงนึงที่ทำให้คนรู้จักเราในแบบที่ต่างออกไปให้ได้อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็บอกไปตรวจพวกคนเข้าเมืองอะไรเงี้ยเขาก็ร้องดื่มๆใส่ผมละผมเลยว่าโอเค success ชนะแล้วล่ะเขาดื่มใส่ผมละชนะก็คือชนะตัวเองนะชนะตัวเองนะไปที่อนนท์ข้อสุดท้ายค่ะแมวครับมีความไม่รู้มีความไม่เข้าใจหรือมีสิ่งที่ยังไม่ได้คำตอบสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ไหมคะคือผมมีแมวตัวใหม่เข้ามาตัวหนึ่งชื่อคิรินต้องเป็นแมวที่ตลกมากครับมันคือแมวที่ตูดหมึกมากมันจะแบบขี้อ้อนมากๆมันจะแบบโหแบบขี้อ้อนแบบเราก็ลูบหัวมันจะมีจังหวะนึงที่มันจะมากัดหันมากัดเราเงี้ยแต่มันจะเป็นกัดเล่นๆแต่จะกัดแรงหน่อยเพราะว่าเหมือนเขาเล่นไม่เป็นเขาแบบเป็นแมวที่เป็นแมวไม่ได้แบบเล่นกับคนบ่อยอะไรเงี้ยเขาจะกัดแรงมากเพราะฉะนั้นผมจะไม่เข้าใจทุกครั้งเลยว่าเล่นๆไปบางทีเขาก็จะกัดเราอย่างเงี้ยหรือบางทีมาคอเคลียร์เราก็กัดพุงเราอะไรเงี้ยไม่เข้าใจว่าอยากให้ลูกแต่ก็กัดคือยังไงชีวิตนี้กัดนี่รักกันหรือเปล่ารักกันคือรักกันเลยเป็นความฟิลอ้อนเลยแต่แบบกัดอะไรเงี้ยแล้วก็มีแมวดำ2 ตัวชื่อโมโมอีกตัวนึงชื่อคุโระจริงๆมี4 ตัวแต่2 ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์ที่พิเศษมากคือโมโมเนี่ยผมเก็บมาตอนเขาแบบจะตายแล้วแบบแย่มากสภาพแย่มากหนองออกตามตัวหมอบอกไม่รอดแน่อยู่ดีๆรอดและในเวลาเดียวกันเนี่ยแบล็กเนี่ยเป็นแมวผมอีกตัวหนึ่งเข้าไปเฝ้าทุกวันเลยเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยเหมือนไปนอนในห้องใกล้ๆกันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากคือทุกครั้งที่แบ็คเดินเข้ามาในห้องโมโมจะไม่ค่อยเข้ามาในห้องครับเขาจะตามแบ็คกลับไปที่เดิมจะเรียกกลับไปที่เดิมเรียกกลับไปที่เดิมเรียกให้กลับไปที่เดิมแบบเดินมาเรียกเหมือนคนเลยครับเฮ้ยมาเร็วกลับไปที่ห้องเราเร็วแล้วถ้าใครก็ตามที่แบบตีหัวแบ็คเนี่ยคนนี้โดนไอ้ตัวเนี้ยกัดผมเพิ่งเข้าใจว่ามันมีแบบความมิตรภาพที่มันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในตัวแมวอันนี้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วแบบโหสิ่งที่ไม่เข้าใจเลยอีกอย่างนึงก็คือผมไม่เข้าใจว่าแมวเนี่ยที่มันจะมีแมวตัวหนึ่งผมชื่อชิโร่ชอบแบบว่าไปไกลมากๆเดินทางไกลมากคือออกจากบ้านไปอยู่หน้าคือไปไกลแบบไกลมากๆร้านที่แม่ผมสระผมอะโอเคแม่เดินออกมาเอ้ยแมวใครขาวจังอ้าวแมวเรานี่หว่าฟีลแบบไปปักซอยคือการเดินทางที่แสนไกลอ่ะการเดินทางที่แสนไกลแม่ก็หิ้วกลับมาทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ทุกวันนี้มันก็คือแมวหลายตัวหายไปเพราะอย่างนี้นะแมวแบบพอดีผมเลี้ยงแบบไม่ได้แบบไอ้นี่มากอ่ะเขาก็จะหายแบบเขาจะแบบบางทีหายไปบ้างอะไรเงี้ยไอ้นี่กลับมาถูกตลอดเลยแบบทั้งที่ไปไกลมากๆเลยไม่รู้มันกลับมาถูกไม่รู้มันกลับมาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นความตลกแล้วก็สิ่งที่สุดท้ายคือไม่เข้าใจว่าผมจะมีแมวไปอีกกี่ตัวอันเนี้ยช่วยบอกผมช่วยหยุดยั้งผมหน่อยว่า F เพิ่มเหรอมันควรจะหยุดได้แล้วอ่ะ13 ตัวคือ
ไม่มีมุมไหนที่ผมไม่เห็นแมวเลยในบ้านยกเว้นห้องนอนตัวเองคือเดินขึ้นมาก็จะมีจุดต่างๆตามจุดต่างๆเล่นฟิตเนสก็มีแมวกระโดดขึ้นมาเล่นเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแบบตลกมากบ้านผมอาการมีแมวในชีวิตเรามันดียังไงคะผมอะไม่เคยเข้าใจเลยว่าคือจริงๆเป็นคนรักหมามากอยากชอบหมาเพราะว่าหมามันฉลาดแล้วมันก็อยากชอบหมาไม่ว่าชอบหมาชอบหมาโอเคเคยมีหมาอยู่อะไรเงี้ยก็มันจะเป็นแบบชอบให้หมาอ้อนอะไรเงี้ยมันดูรักเราเนาะแต่ตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเข้าใจแล้วทำไมเลี้ยงแมวเยอะไม่ค่อยยุ่งกับเรา มันจะยุ่งกับเราในเวลาที่มันอยากยุ่งนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่คนเดียวมันจะมีบางโมเมนต์เรามาเจอกันได้บางโมเมนต์ก็ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยไม่ต้องแบบมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสำหรับเราเจฟเลี้ยงแมวให้เราเป็นเจ้านายหรือเราเป็นทาสผมดูทรงแล้วเป็นทาสมากกว่า แบบบางทีผมเหนื่อยมากนะแบบมันตามขึ้นมาข้างบนอะไรเงี้ยถ้าเราจะเข้าห้องนอนเลยเราก็สงสารมันเขาอุตส่าห์ขึ้นมาก็เลยนั่งเป็นเพื่อนเขาตรงบันไดนั่งไงเจ้าอะไรให้เล่นแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแบบตอนเช้าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแมวตัวหนึ่งชื่อไดจิเขาเข้ามาในบ้านโดยความที่โดนหมาฟัดหน้าบ้านเมื่อก่อนมีหมาที่เราให้ฟังแล้วผมออกไปรับเขาออกมาแล้วเอามาเลี้ยงหลังจากนั้นเขาเป็นแมวที่ติดผมมากอะไรเงี้ยแล้วเขาจะเวลาที่ตื่นเช้ามาเขาจะนอนอยู่ตรงที่วางเสื้อผ้าที่เป็นชุดนอนผมนอนอยู่บนเสื้อผ้าที่นอนผมอีกทีนึงให้มันสกปรกเข้าไว้ แล้วก็พอแปรงฟันปุ๊บเขาจะลงมาแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงอ่างน้ำแล้วก็จะมาร้องใช่ไหมเราก็ต้องกอดเขาก่อนทีนึงกอดเขาแล้วก็แปรงฟันไปด้วยเพราะว่าสงสารเขามันร้องแต่เมื่อคืนเราก็ต้องดูแลเจ้านายเราให้ดีอะไรเงี้ยผมว่าตอนเนี้ยแมวผมน่าจะเป็นเจ้าของบ้านมากกว่าผมละ13 คนนะฮะก็ตรงนี้ก็อาศัยอยู่ครับผมแต่คนไม่เลี้ยงแมวเขาจะไม่เข้าใจเนาะอันนี้เราคุยกันแบบ cat person ครับผมคือคนที่ไม่ได้เลี้ยงแมวเขาจะไม่เข้าใจว่าแมวมันรักเราตรงไหนอ่ะแต่มันจะถ้าคนเลี้ยงแมวจะรู้อ่ะแววตาแบบเนี้ยมันมีให้เราอ่ะใช่เฟกบอกไม่ผมว่ามันไม่ได้คิดเองหรอกแต่ว่าคือผมว่าคาแรคเตอร์แมวแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยแมวบางตัวอาจจะขี้อ้อนแมวบางตัวจะแบบไม่ขี้อ้อนเลยแต่แบบเขามีความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยเขาไม่หืออือใครอะไรเงี้ยยกไปไหนก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบคือมันเหมือนคนอ่ะซึ่งความรักแต่ละคนที่แต่ละคนมอบให้แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับผมก็สามารถอนุเคราะห์แมวบ้านผมได้นะฮะก็ตอนนี้มี13 ตัวสามารถไปดูรูปนะฮะว่าอยากได้ตัวไหนสรุปง่ายๆว่าอันโนนของเรื่องที่เกี่ยวกับแมวก็คือเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะจบความฝันนี้งอกแมวงอกของจริงนะคะโอเคแล้วจะเป็นเดี๋ยวผมขอเล่าอีกนิดตลกมากพี่โจก็เป็นพี่ที่โตมากับผมอะไรเงี้ยก็แบบไปกลับจากเล่นคอนเสิร์ตหรือสักอย่างเดินไปเจอแมวเจ๊แมวแม่ลูกเนี้ยมันไม่มีเจ้าของเอากลับบ้านไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะเอาแมวเราคือมันอยู่กับคู่แม่ลูกมันก็อยู่เฉยๆมันก็ดีแล้วไงอยู่ที่นี่อยู่ที่ปั๊มเนี่ยเราจะเอากลับไปทำไมอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นเรื่องง่ายมากเลยเหรอที่เราจะแมวกลับบ้านมันก็ง่ายอยู่นะวันนั้นคือวันนั้นมันคือเขาเลือกเราแล้วอ่ะคือเจ้านายเขาเลือกเราแค่ทำตามคำสั่งเขาเลือกทาสละใช่ไอ้นี่แหละไปอยู่กับไอ้นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยคิรินนะคิรินโอเคค่ะน่าจะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกลับมาที่ตัว Asian Tour นิดนึงค่ะครับผม Space Shuttle สถานีสุดท้ายหรือว่าเป้าหมายสูงสุดที่เจฟมีในชีวิตนี้ค่ะคิดว่ามันหน้าตาแบบไหนนี่แหละมันถึง To the Unknown ครับก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่รู้อยู่ดีสิ่งที่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหนเราไม่รู้ว่าสถานีสุดท้ายที่เราจะไปถึงมันคือที่ไหนกันแน่เลยเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เรานั่งอยู่บนรถไฟขบวนเนี้ยมันพาเราไปที่เราแบบไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่าในท้ายขบวนเนี้ยในจุดหมายปลายทางเนี้ยมันคือที่ไหนกันแน่เรารู้แค่ว่าสเตชันต่อไปอาจจะเป็นเอเชียทัวร์สเตชันต่อไปจะเป็นเวิลด์ทัวร์
station ออกไปอาจจะเป็น global song อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ collab แต่เรายังไม่มีรู้เลยว่าสถานีสุดท้ายมันคืออะไรแล้วก็ไม่กล้าคิดด้วยผมว่าสนุกมากกว่าที่จะไม่รู้คือไม่มีทางที่เราจะรู้หรอกผมไม่เคยหาหมอดูเลยเพราะผมไม่อยากรู้ว่าตอนต่อไปมันเป็นยังไงหรือว่ามี perception มาก่อนว่ามันจะเป็นยังไงผมเป็นคนหนึ่งที่ทุกคนจะด่าเวลาที่ผมจะเริ่มดูหนังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมจะทำการหยุดให้ทุกคนทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างผมจะเตรียมของสมมุติจะกินอะไรเนี่ยผมจะมาวางไว้ข้างหน้านั่นแหละแล้วก็เรื่องหนังนานมากเรียกเป็นชั่วโมงเราก็จะใช้เวลาตรงนั้นแบบไม่ลุกไปไหนเลยตั้งใจดูแล้วก็ดูเพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ครั้งเดียวความรู้สึกที่จะดูหนังเรื่องนั้นนะถ้าสมมติหยุดดูแล้วมีโทรศัพท์มาหรืออะไรเงี้ยแบบไม่ได้เลยคือทุกครั้งที่มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตหรือในหนังอะไรเงี้ยมันคือความตื่นเต้นที่เราแบบว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อไปเราได้เดาเราได้คิดว่ามันน่าจะประมาณนี้มันไม่เหมือนที่เราคิดว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่อ่านการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กเวลาที่อ่านการ์ตูนเนี่ยเราไม่ทางรู้เลยว่าหน้าต่อไปมันจะเป็นอะไรแม่เป็นคนปลูกฝังให้ผมอ่านในการ์ตูนแม่แบบซื้อให้ตลอดมันก็เลยกลายเป็นติดกับเสพติดการที่แบบไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบงานศิลป์เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าชีวิตมันคืองานศิลป์มันไม่จำเป็นต้องรู้แต่แค่ enjoy ไปแต่ละโมเมนต์เอาจริงป่ะเท่าที่ฟังเจฟมามันมีบางอย่างที่เราก็เป็นเหมือนเจฟอะคือเพื่อนมักจะบอกว่าเป็นคนที่ enjoy กับความไม่รู้นะแต่ว่าเตรียมพร้อมอะอย่างที่แบบเวลาดูหนังอะเป็นเหมือนกันจะต้องแบบทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมก่อนใช่ไฟหน้าบ้านปิดหรือยังรอแมวเทข้าวแล้วคือใช่มันต้องพร้อมก่อนคือความไม่รู้มันมี2แบบใช่ป่ะก็คือไม่รู้คือปล่อยจอยเลยแบบไม่ได้เตรียมอะไรแต่เราอ่ะเป็นประเภทที่แบบว่าไม่รู้แต่ต้องเตรียมพร้อมจะพูดแบบเราก็ไม่ได้อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบไม่รู้แต่ว่าตั้งรับเว้ยใช่ผมว่าอันนี้เป็นการไม่รู้ที่ดีนะเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพร้อมในเวลาที่มันมาถึงเหมือนถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ฝึกซ้อมการร้องเพลงมาไม่ได้ฝึกการโปรดิวซ์มาตั้งแต่ช่วงหนึ่งของชีวิตไม่มีกราฟิกไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยพอถึงมันมาจริงๆอ่ะพอเราไม่รู้แล้วไม่รู้ไปเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สร้างอะไรที่มันดีขึ้นมาจากตรงนั้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่สนุกก็ได้ใช่อาจจะไม่สนุกกับความไม่รู้ก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรียนรู้ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยในแพชชั่นของเราแล้วก็ปล่อยให้ความไม่รู้พาเราไปว่ามันจะพาเราไปจบที่ตรงไหนโอเคงั้นให้เจฟฝากนิดนึงค่ะว่ารถไฟขบวน Space Shuttle หมายเลข8เนี่ยจะพาเราไปเจออะไรบ้างผมเชื่อแน่นอนว่ามันเป็นครบทุกอารมณ์ใน Space Shuttle นี้แล้วก็จะเป็นโชว์ที่มีกลิ่นอายของความเป็นเจฟซาเตอร์มากๆอะไรเงี้ยถ้าใครได้เหมือนแบบผ่านตาผลงานผมมาบ้างก็จะรู้ว่ามันจะมีความแบบอะไรบางอย่างตรงนั้นที่มวลนั้นจะมาอยู่ในคอนเสิร์ตของผมแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ของเกสแน่นอนต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีที่น่าตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็มันจะไม่ใช่คอนเสิร์ตมันจะเป็นโชว์มากกว่ามันจะเป็นฟิลโชว์ที่เป็นกึ่งคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตเป็นโชว์ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆอย่าง element แต่ทุกอย่างจะเป็นลิงก์อยู่ภายใต้คอนเซปต์ของ Space Shuttle No. 8ครับก็มั่นใจได้อยู่แล้วนะคะหลังจากดูทีเซอร์ดูทริลเลอร์อะไรที่เปิดมานึกว่าหนังผีจริงทุกคนงงนี่คือทำโชว์อันนี้ทำทัวร์หรือว่าจะทำหนังใช่ตอนได้ดูกดสเปซบาร์ดูอันนี้อะไรวะขอนเปื้อนเลือดไปอีกนะอะไรอย่างเงี้ยไม่สนุกนะนี่คุณเป็นคุณวันเสาร์หรือเปล่าฉันโป๊ะแตะเราโป๊ะแตะโอเคฝากอีกนิดนึงค่ะสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องบัตรเรื่องอะไรยังไงพรีเซลได้ที่ไหนคะสำหรับเราไปกัน6เมืองนะครับผมมีจาการ์ตามีมะนิลามีสิงคโปร์ฮ่องกงไทเป5เมืองนี้เนี่ยจะพรีเซลวันที่7ธันวาคมแล้วก็ขายจริงวันที่11ธันวาคมครับผมส่วนกรุงเทพเนี่ยจะขายพรีเซลอยู่ที่วันที่29มกราคมแล้วก็วันที่31มกราคมเนี่ยจะเป็นขายจริงนะครับผมโอเคก็รอติดตามนะคะก็แบงคอกก็เป็นสถานีสุดท้ายใน6เมืองนี้ในทัวร์รอบนี้ผมตลกมากที่มันดูเหมือนมันเหมือนการทัวร์จริงๆอ่ะเพราะว่ามันคือ Space Shuttleแล้วเวลาเราเข้าไปหน้าเพจมันเหมือนเราจะไปทัวร์เหมือนมันจะนั่งรถไฟเมื่อวานเข้าไปมีหัวข้อแบบคุณจะไปสเตชันไหนกดซื้อทิเก็ตตรงนี้นั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่ผมไปรีดีไซน์มาใหม่โอเคยอดเยี่ยมมากเพราะว่าอยากให้มันเหมือนแบบเราได้ไปทัวร์ได้จริงๆโอเคก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ขอบคุณเจมมากเลยมาพูดคุยกันขอบคุณครับโปรแตกแล้วว่าเป็นคุณวันเสาร์นะครับผมทุกคนก็ดีมากครับดีใจมากครับผม
โอเคค่ะก็ฝากนะคะติดตามรายการสัมภาษณ์นะคะได้ทุกช่องทางของ The Matter นะคะมาดูว่าแขกคนต่อไป EP ต่อไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรอีกนะคะวันนี้ขอบคุณเจมส์มากค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ